ทุกท่านครับวันนี้กับพวกคลิปน้องหนุ่ยคุขยะในคลิปนี้เป็นถังผงนะครับถังผงลักษณะของเท้าเหยียบนะครับเป็นเก่าแก่มากแต่รูปทรงเขายังใช้ได้อยู่แล้วก็พลาสติกบางส่วนยังดีอยู่ครับที่เราจะนำตัวนี้กลับมาทำใช้กันอีกครับโดยใช้เป็นสติกเกอร์ PVC ครับตัวนี้โดนน้ำได้ครับสติกเกอร์ยังไงเดี๋ยวลองติดตามชมกันนะครับจากถังขยะเก่าครับผมสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมมีเป็นโต๊ะพับอเนกประสงค์นะครับเป็นไซส์เล็กนะครับผมเป็นตัวเล็กประมาณ35x40นะครับผมเป็นเหมือนโต๊ะญี่ปุ่นครับเป็นไม้ยางพาราทีนี้หน้าท็อปมันก็มีทั้งรอยขีดข่วนรอยอะไรแล้วทีนี้ผมได้สั่งเป็นเหมือนสติกเกอร์ติดวอลเปเปอร์นะครับเป็นเหมือนลักษณะของ PVC นะครับผมสั่งทางไปรษณีย์มาเ
เป็นม้วนครับแล้วทีนี้ผมจะมาปิดหน้าท็อปเพื่อใช้งานให้มันสวยเรียบร้อยครับหลังจากใช้งานมานานแล้วตัวนี้เป็นไม้จริงครับทิ้งไม่ได้นะครับผมโอเคครับยังไงก็ติดตามชมกันนะครับเป็นโต๊ะญี่ปุ่นตัวเล็กๆครับผม